AFP และสินหัวรายงานว่าองค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีนหรือ CNSA ได้ออกแถลงการณ์ว่ายานฉางเอ๋อ6ของจีนได้ร่อนลงจอดบนฝั่งด้านไกลของดวงจันทร์เป็นผลสำเร็จเมื่อช่วงเช้าของวันอาทิตย์โดยถือเป็นความพยายามครั้งแรกของโลกในการเก็บตัวอย่างจากด้านไกลของดวงจันทร์ที่ยังไม่เคยมีการสำรวจมาก่อน CNSA เผยว่าฉางเอ๋อ6ได้ออกจากวงโคจรของโลกเพื่อร่อนลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์ซึ่งอยู่ด้านล่างและมีระยะทางห่างกันมากถึง200กิโลเมตรซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องลดความเร็วของยานฉางเอ๋อ6ลงมาจอดที่ศูนย์ภายในเวลา15นาทีก่อนที่จะบังคับลงจอดได้สำเร็จสำหรับขั้นตอนต่อไปคือยานฉางเอ๋อ6จะทำการเก็บตัวอย่างดินและหินด้วย2วิธีคือการเจาะลึกลงไปใต้ผิวดวงจันทร์เพื่อเก็บตัวอย่างและเก็บตัวอย่างจากดินและหินจากบนพื้นผิวคาดว่าจะใช้เวลาเก็บตัวอย่างทั้งสิ้นเป็นเวลา2วันการเก็บตัวอย่างจากอีกฝั่งของดวงจันทร์ซึ่งเป็นฝั่งด้านที่ไกลจากโลกมาวิเคราะห์คาดกันว่าจะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถเข้าใจเรื่องการกำเนิดของดวงจันทร์ได้ดียิ่งขึ้นจีนส่งยานฉางเอ๋อ6ซึ่งเป็นยานไร้คนขับขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่3พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อปฏิบัติภารกิจบนอวกาศและเก็บตัวอย่างบนพื้นผิวดวงจันทร์เป็นเวลา53วันโดยโครงการนี้เป็นหนึ่งในความพยายามของจีนในการก้าวขึ้นเป็นมหาอำนาจด้านอวกาศและเป็นผู้นำในการพัฒนาอวกาศท่ามกลางการแข่งขันอย่างดุเดือดกับประเทศต่างๆรวมทั้งสหรัฐและอินเดียทั้งนี้จีนมีเป้าหมายที่จะส่งนักบินอวกาศขึ้นสู่ดวงจันทร์ภายในปี 2573 เพื่อสร้างสถานีอวกาศบนพื้นผิวดวงจันทร์ให้แล้วเสร็จภายในปี 2578 ขณะที่สหรัฐก็มีแผนที่จะส่งนักบินอวกาศกลับขึ้นสู่ดวงจันทร์ด้วยยานอาร์ทิมิส 3 ภายในปี 2569 เช่นกันขณะเดียวกันเมื่อวันที่ 1 มิถุนายนมีรายงานว่าโบอิงได้ประกาศเลื่อนภารกิจทดสอบปล่อยยานอวกาศ Starliner ซึ่งจะทำหน้าที่ขนส่ง2นักบินอวกาศของ NASAขึ้นไปบนสถานีอวกาศนานาชาติ ISS ในนาทีสุดท้ายหลังเกิดปัญหาขัดข้องทางเทคนิคไม่กี่นาทีก่อนที่จะเริ่มนับถอยหลังเข้าสู่ภารกิจเบื้องต้นพบว่าปัญหาอยู่ที่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ฐานปล่อยจรวดส่วนยานแคปซูล Starliner ยังทำงานได้ตามปกติเบื้องต้นคาดว่าภารกิจจะถูกเลื่อนออกไปอย่างน้อย1วันและโอกาสที่จะปล่อยยานในครั้งถัดไปคือในช่วงเที่ยงของวันอาทิตย์ตามเวลาท้องถิ่นไม่ก็วันพุธที่5มิถุนายนหรือ6มิถุนายนภารกิจของ Starliner สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของ Boeing ที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในภารกิจของ NASA มากขึ้นหลังจากที่บริษัทเอกชนอีกรายอย่าง SpaceX ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญในด้านนี้ 8 4 3 and liftoff of the first United Launch Alliance Vulcan rocket ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 8 มกราคมองค์การ NASA ก็ได้ทำการปล่อยจรวด Vulcan Center จากฐานปล่อยในแหลม Canaveral รัฐฟลอริดาเพื่อปฏิบัติภารกิจส่งยานอวกาศ Peregrine Lunar Lander ซึ่งเป็นยานอวกาศไร้คนขับปฏิบัติภารกิจส่งสัมภาระและอุปกรณ์เพื่อเตรียมการก่อนโครงการส่งยานอวกาศพร้อมกับนักบินอวกาศไปดวงจันทร์อีกครั้งหลังผ่านมากว่าครึ่งศตวรรษยานอวกาศ Peregrine Lunar Lander ซึ่งเป็นยานอวกาศบังคับด้วยหุ่นยนต์มีน้ำหนักเกือบ2ตันบรรทุกอุปกรณ์จำเป็นและสัมภาระสำหรับนักบินอวกาศเตรียมการสำรวจดวงจันทร์โดยมีเป้าหมายที่จะลงบนผิวดวงจันทร์บริเวณขั้วเหนือวันที่ 23 กุมภาพันธ์แต่แล้วก็เกิดข้อผิดพลาดเพียงยานอวกาศPeregrine แยกตัวออกจากจรวด Vulcan Center ได้เพียง7ชั่วโมงเมื่อนับเวลาจากฐานปล่อยทีมงานวิศวกรพบว่าแผงเซลล์สุริยะของยานหันผิดด้านไม่สัมผัสแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้ไม่มีการชาร์จแบตเตอรี่จึงทำการแก้ไขจนสำเร็จแต่แล้วไม่ถึง24ชั่วโมงต่อมาก็พบว่าระดับเชื้อเพลิงขับเคลื่อนผิดปกติเมื่อตรวจสอบก็พบว่ามีการรั่วไหลของเชื้อเพลิงนั่นก็ทำให้ยาน Peregrine มีพลังงานพอที่จะปฏิบัติการได้แต่มีเชื้อเพลิงไม่เพียงพอที่จะเดินทางไปจนถึงที่หมายทีมงานจึงได้เพียงแค่ถ่ายรูปลักษณะพื้นผิวยานที่เสียหายแล้วส่งกลับมาที่ฐานบังคับการเท่านั้นทั้งนี้ยาน Peregrine มีเชื้อเพลิงเหลือเพียงไม่เกิน40ชั่วโมงจากนั้นมันจะลอยล่องอยู่ในอวกาศเป็นขยะอวกาศอีกชิ้นในระบบสุริยะจักรวาลพร้อมๆกับสัมภาระอุปกรณ์และเท่ากระดูกของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งอดีตนักเขียนชื่อดังชายอเมริกันและเซเลบอื่นๆที่ญาติพี่น้องจ้างบริษัท
เอสโตรโปดิกเจ้าของยานให้นำไปวางไว้บนดวงจันทร์มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ